วิ่งพี่วิ่งทั้งคู่วิ่งสับขาเต็มกำลังเข้าป่ารกทึบป้าเอี่ยมวิ่งสี่ขานำหน้าสุดปากคาบชิ้นส่วนลำไส้รอยยิ้มแสยะกว้างวัดตะโกนหอบทางไหนไม้มันตามมาทันแล้วไม้ชี้มือหอบตัวโยนข้างหน้ากำแพงวัดกระโดดข้ามไปเลยกำแพงอิฐเข่าอยู่เบื้องหน้าไม้กระโดดข้ามไปอย่างคล่องแคล่ววัดเร่งความเร็วโหนตัวข้ามแต่ความเหนื่อยล้าทำให้ช้าไปก้าวเดียวป้าเอี่ยมตะปบเข้าที่ขากางเกงยีนส์ของวัดจนขาดวิ่นเลือดซิบนิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนเท่านั้นตัวละครชื่อสถานที่เหตุการณ์และการประกอบอาชีพต่างๆเป็นเพียงเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคลหน่วยงานหรือวิชาชีพใดๆในชีวิตจริงเนื้อหาอาจมีพฤติกรรมหรือสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสมผู้เขียนไม่มีเจตนาชี้นำส่งเสริมหรือชักจูงให้เกิดการลอกเลียนแบบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังอย่าให้จับได้นะโว้ยมึงทำแบบนี้กับกูได้ยังไงคลิปวิดีโอความยาวเพียง18วินาทีถูกเปิดวนซ้ำเป็นรอบที่10ในห้องทำงานที่ปิดไฟมืดสนิทของวัดยูทูบเบอร์หนุ่มวัย28ปีเจ้าของช่องขุดผีล่าความจริงภาพในคลิปคือสภาพของฟาร์มหมูแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์หมูตัวอ้วนพีเกือบ20ตัวนอนตายเกลื่อนกลาดอยู่บนพื้นปูนที่นองไปด้วยเลือดสีแดงฉานสิ่งที่ทำให้คลิปนี้ถูกแชร์ไปกว่าแสนครั้งในชั่วข้ามคืนไม่ใช่แค่การตายยกเล้าแต่มันคือสภาพศพบริเวณหน้าท้องของหมูถูกฉีกถึงออกเป็นทางยาวเครื่องในทั้งหมดถูกกระชากออกมากองรวมกันไว้ข้างนอกอย่างสยดสยองวัดพึมพำกับตัวเองน้ำเสียงครุ่นคิดรอยฉีกกว้างขนาดนี้ไม่ใช่หมาป่าแน่ๆปอบลงหมู่บ้านโคกฝาประทานควักไส้หมูกินสดๆงั้นเหรอในฐานะคนที่ทำช่องจับผิดเรื่องงมงายวัดไม่เชื่อเรื่องผีปอบเขาคิดว่านี่อาจจะเป็นการสร้างสถานการณ์หรือฝีมือคนหลอนยาแต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอะไรยอดวิวของเรื่องนี้ต้องถล่มทลายแน่เขาหยิบสมุดโน้ตมาจดชื่อหมู่บ้านคืนนี้เขาจะจัดกระเป๋าลงพื้นที่ไปดูปอบตัวนี้ด้วยตาตัวเองการเดินทางจากตัวเมืองสุรินทร์ลึกเข้าไปยังบ้านโคกฟ้าประทานใช้เวลายาวนานและยากลำบากสองข้างทางเป็นป่าเต็งรังที่แห้งแล้งต้นไม้สูงฉลูดทิ้งใบหรือตะกิ่งก้านหยิกงอดูราวกับเมืองของคนตายที่ตะเกียกตะกายขึ้นมาจากพื้นดินบรรยากาศรอบตัวเงียบสงัดจนน่าหยึดอัดท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มอมม่วงเมื่อรถของวัดเลี้ยวโค้งสุดท้ายเขาก็พบกับซุ้มประตูหมู่บ้านไม้เก่าๆที่ผุพังเถาวัลย์พันเกี่ยวรุงรังแต่สิ่งที่ทำให้วัดต้องเหยียบเบรกจนรถหัวทิ่มคือสิ่งที่แขวนอยู่บนคานของซุ้มประตูวัดพึมพำพยายามปรับน้ำเสียงให้ติดตลกต้อนรับกันอบอุ่นดีแฮะเขาหยิบกล้องโกโปรขึ้นมาติดที่หน้ารถกดบันทึกวิดีโอก่อนจะขับลอดซุ้มประตูเข้าสู่หมู่บ้านสิ่งแรกที่วัดสัมผัสได้คือความเงียบประตูหน้าต่างของทุกบ้านปิดสนิทแต่ตามหน้าต่างบางบานมีดวงตาของชาวบ้านแอบมองลอดรอยแยกของแผ่นไม้ลงมาที่รถของเขาสายตาเหล่านั้นเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและการจับผิดวัดขับรถลึกเข้าไปจนถึงท้ายหมู่บ้านตามพิกัดฟาร์มหมูของป้าเอี่ยมหญิงที่อยู่ในคลิปไวรัลทันทีที่ก้าวลงจากรถกลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นมูลหมูก็โชยมาเตะจมูกอย่างจังวัดตะโกนเรียกด้วยน้ำเสียงเป็นมิตรป้าเอี่ยมครับป้าเอี่ยมอยู่ไหมครับผมเป็นนักข่าวอิสระอยากจะมาสอบถามเรื่องป้าเอี่ยมในวัย60กว่าปีพุ่งตัวออกมาหญิงชราขอบตาดำคล้ำลักโหลเหมือนคนไม่ได้นอนเสื้อคอกระเช้าสีหม่นมีคราบน้ำตาลเข้มติดอยู่แกถือมีดพระเล่มใหญ่ไว้ในมือสั่นระริกป้าเอี่ยมตวาดลั่นเสียงแหบพร่าตื่นตระหนกมึงเป็นใครมึงมาทำไมออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้วัดยกมือขึ้นระดับอกใจเย็นครับป้าผมวัดครับผมเห็นคลิปที่ป้าโพสต์เมื่อวานผมแค่อยากจะมาช่วยหาความจริงจะได้แจ้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ให้มาจัดการป้าเอี่ยม ความจริงเหรอความจริงมันไม่มีใครอยากรู้หรอกไอ้หนุ่มเอ็งกลับไปซะก่อนที่มันจะหิวอีกรอบวัดสงสัยมันหมายถึงผีปอบตามที่ชาวบ้านลือกันเหรอครับป้าเอี่ยมพูดโดยไม่หันกลับมามองหวาดผวาอยากดูก็ไปดูเอาเองในเล้า
แต่อย่าอยู่นาน กลิ่นคาวมันจะเรียกพวกมันมา วัดหยิบไฟฉายกระบอกใหญ่ออกมาจากกระเป๋าเป้และค่อยๆเดินเข้าไปใกล้โรงเรือนเลี้ยงหมูที่มุงด้วยหลังคาสังกะสีเก่าๆบนพื้นปูนมีคราบเลือดสีดำคล้ำเกลือกกรังลากเป็นทางยาวไปทางกำแพงสังกะสีด้านหลังที่มีรอยถูกกระชากจนฉีกขาดตัวอะไรก็ตามที่เข้ามามันพังกำแพงเข้ามาพละกำลังต้องมหาศาลมากวัดส่องไฟฉายสำรวจอย่างละเอียดเขาไม่พบรอยเท้าสัตว์ป่าแต่สิ่งที่เขาพบตรงพื้นดินนอกช่องสังกะสีคือรอยบุ่มลึกคล้ายฝ่ามือมนุษย์ที่นิ้วทั้ง5เกร็งจิกเกาะพื้นดินรอยนั้นมีขนาดใหญ่กว่าปกติและมีลักษณะการเดินแบบคลาน4 ขาวัดพึมพำเสียงสั่นเล็กน้อยคลาน4 ขารอยมือคนวัดออกจากฟาร์มหมูขับรถเข้าไปที่ทำการผู้ใหญ่บ้านกลางหมู่บ้านเพื่อหาข้อมูลและที่พักค้างคืนลานดินกว้างมีชาวบ้านจับกลุ่มคุยกันอยู่ทันทีที่รถของวัดจอดเทียบทุกเสียงสนทนาหยุดลงกระทันหันชายวัยกลางคนรูปร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำแดดชายคนนี้คือผู้ใหญ่คำรณผู้ใหญ่คำรณยิ้มมุมปากน้ำเสียงแซงทำเป็นเรื่องเล็กน้อยอ๋อพวกนักข่าวในเน็ตนี่เองไอเรื่องคลิปนั่นน่ะไม่มีอะไรหรอกหมาป่ามันลงมาจากเขาเอ็งอย่าไปใส่ใจเลยทางตำรวจเขาสรุปแล้วเอ็งไม่ต้องมายุ่งหรอกวัดสังเกตเห็นพิรุธชัดเจนตำรวจจะสรุปคดีเร็วขนาดนี้ได้อย่างไรในเมื่อเกิดเหตุแค่เมื่อวานแถมไม่มีรถตำรวจสักคันในหมู่บ้านวัดอย่างเชิงถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมขับรถมาเหนื่อยมากพอจะมีโฮมสเตย์ให้ผมเช่านอนสักคืนไหมครับผู้ใหญ่คำรณเสแย่ยิ้มเยือกเย็นโฮมสเตย์ไม่มีหรอกแต่ท้ายหมู่บ้านถัดจากบ้านยายเอี่ยมไปมีโรงเรียนเก่าของอดีตครูใหญ่ว่างอยู่เองไปกางเต็นท์นอนบนเรือนนั้นได้แต่อย่าลืมลงกลอนประตูให้แน่นหนาล่ะขณะที่วัดกำลังจะเดินกลับไปที่รถหญิงชราคนหนึ่งรูปร่างผอมโซจนหนังหุ้มกระดูกก็พุ่งพรวดออกมาจากกลุ่มชาวบ้านพุ่งเข้ามาคว้าแขนของวัดหมับยายมาลีเสียงแหบสั่นตื่นตระหนกสุดขีดกรีดร้องหนีไปหนีไปซะหมูมันไม่พอมันไม่อิ่มคืนนี้มันจะเปลี่ยนมากินคนหนีไปยายมาลีเป็นบ้าอะไรอีกแล้วจับยายแกไปขังไว้ในบ้านนู่นคนแก่สติฟั่นเฟือนนะไอ้หนุ่มคืนนี้อย่าออกมาเดินเพ่นพ่านหมาที่นี่มันดุเวลาลุ่งเลยเข้าสู่ช่วง4 ทุ่มความมืดมิดกลืนกินทุกสิ่งไฟฟ้าในหมู่บ้านนี้ถูกตัดไปตั้งแต่ตอน2 ทุ่มวัดกางเต็นท์อยู่กลางห้องโถงบ้านไม้เก่าๆท้ายหมู่บ้านเขานั่งเปิดเช็คภาพรอยเท้าประหลาดในกล้องซ้ำไปซ้ำมาชาวบ้านไม่ได้กลัวปอบแต่พวกเขากำลังปกปิดอะไรบางอย่างวัดสะดุ้งสุดตัวเขารีบปิดไฟฉายในเต็นท์ทำให้ทั้งบ้านจมอยู่ในความมืดมิดวัดหยิบกล้องวิดีโออินฟราเรดหรือว่า Night Vision ขึ้นมาเปิดโหมดอัดภาพค่อยๆพลานไปส่องมองลงไปเบื้องล่างผ่านช่องจอสีเขียววัดเห็นบางสิ่งรูปร่างคล้ายมนุษย์หมอบคลานอยู่บนพื้นดินด้วยแขนขาทั้ง4 ข้างท่าทางการเคลื่อนไหวของมันกระตุกเกร็งบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติมันกำลังก้มหน้าก้มตากินเนื้อสดที่อยู่ในถุงพลาสติกสีดำจังหวะเดียวกับที่เงาดำนั้นหยุดกินมันค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองที่หน้าต่างที่วัดซ่อนตัวอยู่ราวกับว่ามันรับรู้ถึงการถูกจับจ้องหัวใจของวัดแทบจะหยุดเต้นภาพในหน้าจอสีเขียวปรากฏชัดเจนร่างที่กำลังคลาน4 ขากินเครื่องในสดๆอยู่ตรงหน้าคือป้าเอี่ยมเจ้าของฟาร์มหมูแต่แววตาของแกในตอนนี้ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วมันพุ่งตัวด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ตรงเข้ามาที่ใต้ถุนบ้านที่วัดอยู่ป้าเอี่ยมปอบเสียงแหบพร่าคล้ายคนแก่ผสมเสียงขู่ของสัตว์ร้ายลากเสียงยาวโกหิวความเป็นความตายอยู่แค่เอื้อมในหมู่บ้านที่ปิดตายแห่งนี้ไม่มีใครสักคนที่เขาจะพึ่งพาได้คืนแรกในหมู่บ้านสังเวยเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นไม้กระดานอายุหลาย10 ปีลั่นเอียดอาร์ตก่อนจะปริแตกออกไปตรงหน้ารอยแยกขยายกว้างตามแรงตะกุยจากเบื้องล่างเล็บแหลมคมที่เต็มไปด้วยคราบดินและเลือดชอนชัยขึ้นมาตามร่องไม้วัดถดตัวหนีจนหลังชนผนังมือขวากำมีดพกสั้นไว้แน่นแผ่นไม้กระดานถูกกระชากหลุดออกไปทั้งแผ่นเผยให้เห็นช่องโหว่ขนาดใหญ่กลิ่นคาวเลือดผสมกลิ่นดินเน่าพวยพุ่งขึ้นมาแตะจมูกทันทีป้าเอี่ยมปอบเสียงแหบพร่าหัวเราะในลำคออย่างน่าขนลุก เนื้อมึงน่าจะหวาน
ใบหน้าของป้าเอี่ยมโผล่พ้นช่องโหว่ขึ้นมาดวงตาเหลือกจนเห็นแต่ตาขาวริมฝีปากฉีกยิ้มกว้างจนแทบถึงใบหูเลือดหนืดหยดลงจากคางมือทั้งสองข้างเกาะขอบไม้กระดานเตรียมสปริงตัวกระโจนขึ้นมาวัดไม่มีเวลาคิดสัญชาตญาณสั่งให้คว้ากระป๋องสเปรย์พริกไทยในกระเป๋าขึ้นมาวัดตะโกนลั่นเพื่อเรียกความกล้าแดกนี่ไปซะไอ้ผีเวรสเปรย์พริกไทยพุ่งเข้าตาและปากของสิ่งนั้นเต็มๆป้าเอี่ยมปอบกรีดร้องแหลมสูงโหยหวนดิ้นทุรนทุราย กรีดร้อนกูร้อน วัดไม่รอช้ารีบคว้ากล้องวิดีโออินฟราเรดไฟฉายและกระเป๋าเป้ก่อนพุ่งตัวออกจากหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้วัดกระโดดรูดตัวลงมาตามลำต้นมะม่วงเท้าสัมผัสพื้นอย่างแรงจนเจ็บแปลบแต่ความกลัวทำให้เขาลืมความเจ็บปวดเขาสับเท้าวิ่งหนีเข้าไปในดงกล้วยด้านหลังบ้านพักอย่างไม่คิดชีวิตเมื่อวิ่งมาได้ไกลพอสมควรเขาก็ซุดตัวลงซ่อนหลังกอไผ่พยายามสูดลมหายใจเข้าปอดให้เบาที่สุดวัดหายใจหอบกระซิบกับตัวเองเสียงสั่นเชียเอ้ยมันไม่ใช่แค่คนหลอนยาแล้วเขาหยิบกล้องอินฟราเรดขึ้นมาเปิดดูอีกครั้งส่องกลับไปทางบ้านพักในหน้าจอสีเขียวป้าเอี่ยมกำลังหมอบต่ำจมูกฟุดฟิตดมกลิ่นไปตามพื้นดินมันกำลังแกะรอยตามเขามากลิ่นเหงื่อของเขาต้องดึงดูดมันมาแน่เขาเตรียมจะถอยร่นให้ลึกเข้าไปในป่าจู่ๆมือหยาบกร้านก็พุ่งออกมาจากความมืดด้านหลังปิดปากวัดไว้อย่างแน่นหนาลากตัวเขาจมหายเข้าไปในกอไผ่อีกฝั่งวัดเบิกตากว้างง้างมีดพกเตรียมแทงสวนเสียงกระซิบอย่านะพี่ผมเองผมเป็นคนวัดชะงักชายหนุ่มเพ่งมองในความมืดคนที่ล็อกคอเขาอยู่เป็นเพียงเด็กหนุ่มวัยรุ่นสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงยีนส์ขาดเด็กหนุ่มค่อยๆ คลายมือออกเด็กหนุ่มกระซิบเสียงสั่นผมชื่อไม้เป็นลูกชายพระเอี่ยมพี่ต้องเงียบที่สุดนะหูพวกมันดีกว่าหมาอีกวัดกระซิบตอบอย่างตกใจลูกพระเอี่ยมนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับแม่แกไม้กระซิบอธิบายอย่างรวดเร็วคำสาปพี่เมื่อคืนที่หมูแม่ตายแม่กับผู้ใหญ่บ้านแอบเอาเนื้อพวกนั้นมาแบ่งกันกินเชื่อว่าเป็นเนื้อบวงสรวงที่ผีฟ้ากินเหลือใครกินจะมีโชคแต่เนื้อนั่นมันอาบวิญญาณปอบหิวโซใครกินเข้าไปโดนสิงหมดวัดแย้งอย่างตกใจแต่แม่แกบอกว่าตำรวจมาตรวจแล้วหมายสายหน้าร้องไห้ไม่มีเสียงแม่โกหกผู้ใหญ่คำรณสั่งให้ปิดปากกะจะขังคนที่ติดเชื้อไว้รักษาเองแต่พวกมันดุร้ายและหิวเนื้อสดๆคืนนี้พวกผู้ใหญ่บ้านกำลังเอาคนมาสังเวยให้มันกินเพื่อไม่ให้มันหลุดออกไปนอกหมู่บ้านวัดเสียงแข็งบ้าไปแล้วนี่มันฆาตกรรมชัดๆเราต้องแจ้งตำรวจหมายสายหน้ารัวๆสัญญาณโดนตัดทางออกถูกเฝ้าไว้หมดเราต้องหนีไปหลบที่โบสถ์เก่าท้ายวัดที่นั่นมีสายสิญจน์หลวงพ่อคลุมไว้พวกมันเข้าไม่ได้ทั้งคู่ย่องลัดเลาะไปตามแนวป่าไผ่มุ่งหน้าไปสู่อีกฟากของหมู่บ้านจนกระทั่งมาหมอบซุ่มอยู่บนเนินดินที่มองลงไปเห็นลานกว้างกลางหมู่บ้านภาพเบื้องล่างทำเอาวัดต้องยกมือปิดปากกลั้นเสียงร้องกลางลานดินมีกองไฟขนาดใหญ่ผู้ใหญ่คำรณถือปืนลูกซองยาวคุมเชิงอยู่และในเงามืดรอบๆลานดินมีร่างชาวบ้านนับ10 คนหมอบคลานตัวบิดเบี้ยวผิดรูปส่งเสียงขู่ฟอมันคือฝูงปอบที่กำลังรออาหารผู้ใหญ่คำรณตะโกนเสียงดังกังวานเอาเครื่องสังเวยออกมาให้พวกมันกินซะคืนนี้จะได้จบชายชะกันลากบางสิ่งออกมาจากความมืดสิ่งนั้นถูกมัดปากและมือเท้าด้วยเชือกไนล่อนวัดกระซิบเสียงสั่นด้วยความกรูดยายมาลีพวกมันเอาคนแก่มาเป็นเหยื่อล่อผีไม้เราต้องช่วยแกไม้จับแขนวัดแน่นบ้าเลยพี่เรามีกันแค่นี้จะเอาอะไรไปสู้ลูกซองออกไปก็เป็นศพที่2วัดทำได้เพียงหยิบกล้องวิดีโอขึ้นมาซูมถ่ายเก็บหลักฐานผู้ใหญ่คำรณตะโกนสั่งดินต้าแดกซะแล้วอย่าออกไปเพ่นพ่านฝูงปอบนับ10พุ่งพรวดออกจากเงามืดเข้าหาร่างยายมาลีวัดหลับตาปี
เสียงความโหดร้ายเบื้องล่างบาดลึกจนแทบอาเจียน จังหวะที่วัดช็อกขาของเขาขยับไปโดนกิ่งไม้แห้มหักท่ามกลางเสียงฉีกเนื้อเสียงนี้ดังราวกับประทัดสำหรับประสาทสัมผัสของอมนุษย์เสียงการกินหยุดชะงักกระทันหันบรรยากาศเงียบกริบจนขนลุกปอบทุกตัวหันขวับมาทางเนินดินที่วัดซ่อนตัวอยู่พร้อมกันดวงตานับ10 คู่จ้องเขม็งพวกมันได้กลิ่นมนุษย์ที่สดใหม่กว่าปะเอี่ยมปอบชูคอขึ้นฟ้าแผดเสียงร้องแหลมยาวกรี๊ดวิ่งพี่วิ่งทั้งคู่วิ่งสับขาเต็มกำลังเข้าป่ารกทึบปะเอี่ยมวิ่ง4 ขานำหน้าสุดปากคาบชิ้นส่วนลำไส้รอยยิ้มแสยะกว้างวัดตะโกนหอบทางไหนไม้มันตามมาทันแล้วไม้ชี้มือหอบตัวโยนข้างหน้ากำแพงวัดกระโดดข้ามไปเลยกำแพงอิฐเข่าอยู่เบื้องหน้าไม้กระโดดข้ามไปอย่างคล่องแคล่ววัดเร่งความเร็วโหนตัวข้ามแต่ความเหนื่อยล้าทำให้ช้าไปก้าวเดียวปะเอี่ยมตะปบเข้าที่ขากางเกงยีนส์ของวัดจนขาดวิ่นเลือดซิบไม้ต้องออกแรงกระชากวัดจนตกลงมากลิ้งคลุกดุดภายในเขตวัดนอนหอบหายใจรวยรินเหงื่อท่วมตัวมองพวกมันที่เกาะลูกกรงแต่ไม่กล้าเข้ามาวัดหอบหนักทำไมพวกมันไม่เข้ามาหมายหายใจแรงเขตอภัยทานพี่หลวงพ่อลงอาคมไว้ของต่ำไม่เข้ามาได้หรอกเราไปหลบที่โรงเรียนเก่าตรงนู้นเถอะทั้งคู่รีบวิ่งไปหลบในอาคารไม้2 ชั้นเก่าดันประตูลงกลอนไม้ลั่นดานแน่นหนาภายในมืดสนิทกลิ่นฝุ่นและขี้ค้างคาวคละคลุ้งวัดทิ้งตัวนั่งพิงประตูถอนหายใจเฮือกใหญ่วัดเสียงแผ่วเบารอดตายหวุดหวิดขอบใจมากนะไม้ถ้าไม่ได้แกพี่คงเป็นศพไปแล้วไม้ไม่ได้ตอบเด็กหนุ่มยืนหันหลังให้วัดนิ่งอยู่กลางห้องวัดขมวดคิ้วเรียกซ้ำไม้เป็นอะไรหรือเปล่าจู่ๆไม้ก็หันหน้ากลับมาแต่ว่าศีรษะกลับบิดคอมาด้านหลังเกือบ180 องศาดวงตาเหลือกหวาวริมฝีปากแสยะกว้างจนเห็นเหงือกเลือดสีดำไหลเยิ้มมุมปากไม้ปอบเสียงแหบพร่าซ้อนทับด้วยเสียงสะท้อนนับ10 เสียงมึงหนีไม่พ้นหรอกนะวัดเบิกตากว้างไม้ก็กินเนื้อนั่นเข้าไปด้วยและตอนนี้วัดได้ขังตัวเองอยู่ในอาคารร้างตามลำพังกับปอบตัวใหม่ที่กำลังหิวโซวัดตะโกนลั่นด้วยความตื่นตระหนกไม้ตั้งสติสิวะเอ็งบอกเองไม่ใช่เหรอว่าที่นี่พวกมันเข้ามาไม่ได้ไม้ปอบแสยะยิ้มกว้างขึ้นน้ำเสียงเย้ยหยันกูไม่ได้เข้ามามึงตั้งหากที่พากูเข้ามากูหิวเนื้อสดๆร่างของไม้ที่หันหลังอยู่พุ่งพรวดเข้าใส่วัดในท่าที่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติแขนขากระตุกเกร็งวัดเบี่ยงตัวหลบร่างของไม้กระแทกเข้ากับประตูไม้ด้านหลังอย่างแรงวัดไม่รอช้าเขายกไฟฉายในมือขึ้นสาดแสงจ้าเข้าใส่ดวงตาที่เบิกโพลงของไม้โดยตรงไม้ปอบกรีดร้องแหลมแสบตากรีดแสงปิดมันวัดอาศัยจังหวะที่ปอบยกมือบังแสงวิ่งไปคว้าเก้าอี้ไม้สักตัวหนาแล้วฟาดเข้าที่กลางลำตัวของไม้อย่างสุดแรงเกิดเก้าอี้หักสะบั้นร่างของไม้กระเด็นไปกองกับพื้นวัดหอบหายใจรุนแรงมือขวากำมีดพกแน่นขอโทษนะเว้ยไม้พี่จำเป็นต้องรอดวัดหันหลังวิ่งสับขาขึ้นบันไดไม้ที่ทอดตัวไปสู่ชั้น2ทันทีที่เท้าเหยียบถึงพื้นชั้น2วัดก็กดปิดไฟฉายทันทีทั่วทั้งบริเวณจมดิ่งสู่ความมืดมิดมีเพียงแสงจันทร์สลัวๆที่ส่องลอดหน้าต่างเข้ามามันไม่ใช่เสียงการเดินแต่มันคือเสียงคลานไม้ปอบตะโกนเรียกเสียงหวานยานคางชวนขนลุกพี่วัดอยู่ไหนลงมาหาผมสิพี่เนื้อพี่หอมจังเลยวัดกัดริมฝีปากคลำทางไปตามผนังย่องเข้าไปในห้องเรียนที่ใกล้ที่สุดภายในห้องมีตู้เหล็กเก็บเอกสารเก่าๆวัดแทรกตัวเข้าไปหลบในช่องว่างแคบๆระหว่างตู้เหล็กกอดเข่าตัวเองไว้แน่นเสียงสกริปฟืดเสียงสูดกลิ่นไอดังใกล้เข้ามา
เสียงฝีเท้าคลานย่ำเข้ามาในห้อง เงาดำทาบลงมา วัดลืมตาขึ้นในความมืดมิด สิ่งที่เขาเห็นผ่านช่องว่างเล็กๆคือดวงตาขุ่นมัวที่เหลือกจนเห็นแต่ตาขาวกำลังกรอกไปมาห่างจากหน้าเขาไปเพียงคืบเดียว วัดกลั้นหายใจจนหน้าดำหน้าเขียวปอบในร่างไม้ยืนนิ่งอยู่นานนับนาที ก่อนที่มันจะสูดจมูกแรงอีกครั้งแล้วค่อยๆ คลานห่างออกไปทางท้ายห้องเมื่อเสียงคลานเงียบหายไปวัดค่อยๆ คลานออกมาจากซอกตู้เหล็กเขาเดินไปตามระเบียงทางเดินจนสะดุดเข้ากับห้องหนึ่งที่อยู่สุดทางมันเป็นห้องเดียวที่ประตูทำจากไม้สักแกะสลักป้ายหน้าห้องเขียนว่าห้องเก็บเครื่องอัฐบริขารอดีตเจ้าอาวาสวัดนึกถึงคำพูดของไม้ท่านนี่คือห้องเจ้าอาวาสผู้มีวิชาอาจจะมีของที่ช่วยเขาได้เขาใช้มีดพกงัดสายยูที่ผุพังแล้วผลักประตูเข้าไปกลิ่นทูบเก่าๆลอยแตะจมูกแสงจันทร์สาดส่องลงมาตกกระทบโต๊ะเตี้ยๆหน้าหิ้งพระสิ่งที่วางอยู่บนโต๊ะทำให้หัวใจของวัดพองโตมันคือสมุดข่อยโบราณและข้างๆกันคือมีดหมอเล่มใหญ่ด้ามฝักทำจากงาช้างและมีม้วนสายสิญจน์สีแดงวัดรีบหยิบมีดหมอขึ้นมาความร้อนเผาแล่นปราดเข้ามาในฝ่ามือเขาเปิดไฟฉายดวงเล็กส่องดูหน้าสมุดข่อยที่เปิดค้างไว้วัดพึมพำอ่านข้อความปอบโคกฟ้าประทานไม่ใช่ปอบเร่ร่อนแต่เป็นปอบมนต์ดำผู้ใหญ่คำรณเลี้ยงมันไว้แลกกับโชคลาภความจริงที่น่าสะอิดสะเอียนเปิดเผยออกมาผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ปกปิดความผิดเรื่องกินเนื้อหมูแต่ผู้ใหญ่บ้านคือคนเลี้ยงปอบวัดอ่านต่อด้วยมือสั่นเทาปอบลูกสมุนฆ่าไม่ตายทางเดียวที่จะล้างคำสาปต้องทำลายร่างต้นซ่อนอยู่ในถ้ำหลังเขาอาบสายสิญจน์แดงด้วยเลือดแทงขั้วหัวใจร่างต้นถ้ำหลังเขาถ้าเขาข้ามกำแพงวัดด้านหลังไปได้เขาอาจจะเจอถ้ำนั่นร่างของปอบไม้คลานสี่ขาเข้ามาในห้องอย่างรวดเร็วดังแมงมุมยักษ์ดวงตาของมันจับจ้องมีดหมอในมือวัดด้วยความโกรธแค้นไม้ปอบคำรามลั่นของกูมึงเอาของกูไปวัดถอยกรูดจนหลังชนหิ้งพระปอบไม้พุ่งตัวกระโจนเข้าใส่วัดอาปากกว้างหมายจะขย่ำคอหอยวัดหลับตาปีกำมีดหมอในมือแน่นชูสวนขึ้นไปเบื้องหน้าสุดแขนทันทีที่ใบมีดสัมผัสกับผิวหนังบริเวณหน้าอกของปอบไม้ควันสีขาวโพยพุ่งออกมาไม้ปอบแผ่เสียงร้องโหยหวนกรี๊ดร้อนร่างของไม้กระเด็นถอยหลังไปดิ้นทุรนทุรายอยู่ที่พื้นห้องผิวหนังบริเวณหน้าอกไม่เกรียมวัดมองมีดหมออย่างไม่อยากเชื่อสายตามันได้ผลวัดตะโกนลั่นขอโทษว่าไม้วัดคว้าสมุดข่อยและสายสิญจน์แดงยัดใส่เป้วิ่งเหยียบข้ามร่างของไม้พุ่งตรงไปยังหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดอ้าไว้เขากระโดดพุ่งเหลาไปนอกหน้าต่างทันทีวัดตกลงมากระแทกหลังคากระเบื้องของศาลาด้านล่างร่างกลิ้งถลายหล่นกระแทกพื้นหญ้าอย่างแรงความจุกแล่นริ้วแต่เขากัดฟันยันตัวลุกขึ้นเขาวิ่งขากระเพงตรงไปยังกำแพงวัดด้านหลังที่กั้นระหว่างวัดกับป่าตีนเขาแต่ทว่าเมื่อเขาวิ่งเข้าใกล้กำแพงแสงสว่างวาบก็สว่างขึ้นจากอีกฟากเบื้องหลังกำแพงวัดผู้ใหญ่คำรณและกลุ่มชายชะกันนับ10 คนยืนเรียงรายดักหน้าอยู่พวกมันคือคนมีสติครบถ้วนและในมือของทุกคนมีอาวุธครบมือผู้ใหญ่คำรณตะโกนข้ามกำแพงมาน้ำเสียงเหี้ยมเกรียมเองนี่มันดวงแข็งจริงๆแต่ความเสื่อของเองมันจะพาเองไปลงนรกวัดตะโกนกลับด้วยความโกรธลุงทำบ้าอะไรลุงเลี้ยงปอบไว้กินชาวบ้านตัวเองผู้ใหญ่คำรณหัวเราะร่วนดุดันคนอย่างพวกกูนี่แหละที่รอดมึงคิดว่าหมู่บ้านกันดารแบบนี้จะเอาเงินที่ไหนมาสร้างถนนวะทำหลังเขานั่นคือขุมทรัพย์แลกกับเครื่องสังเวยแค่นิดหน่อยโคตรคุ้มผู้ใหญ่คำรณเสยะยิ้มเขตวัดอาจจะกันผีปอบได้แต่มันกันคนอย่างพวกกูไม่ได้หรอกเว้ยจับตัวมันไปโยนให้พวกข้างนอกแดกวัดหันซ้ายหันขวายังสิ้นหวังด้านหน้าคือกลุ่มชาวบ้านติดอาวุธด้านหลังคือเสียงปอบไม้และฝูงปอบที่กำลังพังประตูโรงเรียนตามเข้ามาวัดถอยร่นไปจนถึงสุดขอบกำแพงวัดอีกฝั่งด้านหลังกำแพงตรงนี้ไม่ใช่พื้นดินแต่เป็นหน้าผาชันๆที่เบื้องล่างดำมืดสนิทมองไม่เห็นก้นเหวชายชะกันคนหนึ่งง้างไม้กระบองเตรียมฟาดเข้าที่หัววัดถ้าเขาถูกจับเขาตายสถานเดียวแต่ถ้ากระโดดลงไปอาจจะมีโอกาสรอดเพียง 1% วัดสะบดลั่นไอ้พวกเวนเอ้ยกูไม่ยอมตายง่อๆให้พวกมึงแดกหรอกวัดตัดสินใจในเสี้ยววินาทีเขากระโดดถีบยอดอกชายชะกันคนนั้นก่อนจะหมุนตัวพุ่งเหลากระโดดข้ามกำแพงวัดทิ้งดิ่งลงสู่หน้าผามืดมิดเบื้องล่างทันที
กระสุนลูกปลายเฉียวถากไหล่ซ้ายของวัดรู้สึกถึงลมเย็นที่ตีเข้าหน้าร่างของเขาร่วงหล่นลงสู่ความมืดมิดที่ไร้ก้นดึงสติของเขาค่อยๆดับบูบลงพร้อมกับเสียงกรีดร้องของฝูงปอบที่ดังก้องกังวานมาจากเบื้องบนการลงสู่ถ้ำหลังเขารังของปอบร่างต้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วความเจ็บปวดแล่นริ้วไปทั่วทุกอนูของร่างกายสติของวัดค่อยๆฟื้นคืนมาพร้อมกับกลิ่นเหม็นเขียวของโคลนและใบไม้เน่าโชคยังเข้าข้างที่เถาวัลย์เส้นเขรืองตามหน้าผาช่วยลดแรงกระแทกร่างของเขาจึงร่วงลงมากระแทกกับพื้นโคลนอ่อนนุ่มก้นเหี่ยวแทนที่จะเป็นโขดหินแหลมคมค่ะยังไม่หักวัดค่อยๆยันตัวลุกขึ้นนั่งอย่างทุลักทุเลคลำไปที่หัวไหล่ซ้ายซึ่งมีเลือดไหลซึมออกมาเป็นรอยถากจากกระสุนลูกปลายของผู้ใหญ่คำโรนเสื้อแจ็คเก็ตขาดวิ่นเขาปลดกระเป๋าเป้ออกมาไฟฉายกระบอกใหญ่แตกกระจายพังยับเยินไปแล้วเหลือเพียงไฟฉายพวงกุญแจอันเล็กๆแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดยังอยู่มีดหมอด้ามงาช้างและสมุดข่อยพร้อมม้วนสายสิญจีสีแดงวัดหยิบมีดหมอขึ้นมากำไว้แน่นความอบอุ่นประหลาดจากด้ามมีดแผ่ซ่านเข้าสู่ฝ่ามือช่วยเรียกสติและความกล้าให้กลับคืนมาเขาส่องไฟฉายดวงเล็กกวาดไปรอบๆก้นเหวแห่งนี้เป็นร่องน้ำแห้งๆทอดยาวลึกเข้าไปในความมืดกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งรุนแรงกว่าในฟาร์มหมูหลายสิบเท่าวัดกระซิบกับตัวเองน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวถ้ำหลังเขารังของร่างต้นต้องจบเรื่องนี้ให้ได้เขากัดฟันฝืนความเจ็บปวดพยุงร่างเดินกระเพลกไปตามร่องน้ำตามกลิ่นคาวและรอยเลือดสีดำคล้ำที่หยดเป็นทางยาวเดินมาได้ราว15 นาทีวัดก็พบกับปากทางเข้าถ้ำขนาดใหญ่มันซ่อนตัวอยู่หลังม่านน้ำตกที่เหือดแห้งภายในถ้ำกว้างขวางและเย็นเยียบพื้นถ้ำเต็มไปด้วยกระดูกมนุษย์และสัตว์หากเหยียบพลาดเสียงกระดูกลั่นจะดังสะท้อนไปทั่วถ้ำทันทีวัดค่อยๆชะโงกหน้าแอบมองจากหลังหินงอกต้นใหญ่สิ่งที่อยู่กลางโถงถ้ำทำเอาเขาแทบหยุดหายใจมันไม่ใช่ชาวบ้านที่โดนสิงแต่มันคือสัตว์ประหลาดโดยสมบูรณ์ปอบร่างต้นสูงใหญ่เกือบ3 เมตรผิวหนังสีเทาซีดเซียวแห้งเหี่ยวราวกับมัมมี่แต่กลับมีมัดกล้ามเนื้อปูดโปนแขนขายาวผิดสัดส่วนนิ้วมือยาวเฟื้อยปลายเล็บดำคลับแหลมคมดั่งใบมีดมันกำลังนั่งยองๆก้มหน้าก้มตาฉีกถึงซากศพมนุษย์ที่กองอยู่ตรงหน้าเลือดสีดำสาดกระเซ็นไปทั่ววัดใจเต้นรัวราวกับตีกลองหากเข้าไปสู้ซึ่งหน้าเขาคงโดนฉีกร่างเป็นชิ้นๆเขาต้องล่อมันเข้าไปในทางแคบเพื่อขึงสายสิญจน์ทำเป็นกับดักวัดมองเห็นอุโมงค์ถ้ำแคบๆอยู่ทางขวามือเขาหยิบหินก้อนหนึ่งขึ้นมากะระยะให้แม่นยำก่อนจะปาหินก้อนนั้นไปกระทบกับผนังถ้ำอีกฝั่งอย่างแรงปอบร่างต้นหยุดชะงักหันขวับไปทางต้นเสียงใบหน้าที่ไร้จมูกมีเพียงรูโหว่2 รูและดวงตาดำสนิทไร้แววตามันสูดลมหายใจดมกลิ่นปอบร่างต้นคำรามต่ำเสียงสั่นสะเทือนไปทั้งถ้ำ กรูเลือดมนุษย์สด กลิ่นเลือดจากแผลของวัดแรงเกินจะปกปิดปอบร่างต้นหันขวับมาทางหินงอกที่วัดซ่อนตัวอยู่ทันทีมันอ้าปากกว้างจนขากรรไกรฉีกเผยให้เห็นเขี้ยวนับร้อยซี่พุ่งพรวดเข้ามาด้วยความเร็วที่ตามองแทบไม่ทันวัดตะโกนลั่นเชี่ยเอ้ยวัดออกตัววิ่งสับขาเต็มกำลังพุ่งทะยานเข้าไปในอุโมงค์ถ้ำแคบๆทางขวามือทันทีเสียงกรงเหล็บแหลมคมตะปบเข้ากับหินงอกที่เขาเพิ่งซ่อนตัวอยู่จนแตกกระจายอุโมงค์นี้ทั้งมืดและแคบเสียงฝีเท้าหนักๆของปอบร่างต้นที่คลาน4 ขาไล่ตามมาดังก้องสะท้อนกลิ่นเหม็นเน่ารดต้นคอวัดจนขนลุกสู้วัดวิ่งมาจนถึงจุดที่อุโมงค์เป็นคอขวดมีหินงอกขนาบข้างเขาหยุดวิ่งหันกลับมาเผชิญหน้ามือซ้ายที่พันสายสิญจน์ชุ่มเลือดตวัดดึงเส้นได้ขึงพาดขวางระหว่างหินงอก2 ฝั่งอย่างรวดเร็ววัดตะโกนสุดเสียงเข้ามาเลยไอ้สลัดปอบร่างต้นกระโจนพุ่งเข้าใส่วัดกระแทกเข้ากับสายสิญจน์สีแดงชุ่มเลือดอย่างจังแสงสว่างสีแดงเพลิงสว่างวาบขึ้นมันไม่ได้ขาดออกแต่มันกลับรัดตรึงเข้าที่ลำตัวของปอบร่างต้นราวกับโซ่เหล็กกล้าปอบร่างต้นแผดเสียงร้องโหยหวนที่สุดเท่าที่วัดเคยได้ยินมาดิ้นทุรนทุรายอยู่ๆอากร้อนปล่อยกู ควันสีดำและไฟสีแดงลุกท่วมบริเวณที่สายสิญจน์สัมผัสผิวหนังกลิ่นเหม็นไหม้ของเนื้อเน่าคลุ้งไปทั่วร่างอันใหญ่โตล้มกลิ้งลงไปดิ้นพลาดอยู่บนพื้นถ้ำกรงเหล็บของมันพยายามตะกุยดึงสายสิญจน์ออกแต่มือของมันก็ถูกเผาไหม้จนเนื้อหลุดร่อนกับดักสายสิญจน์ชุบโลหิตหยุดร่างต้นได้
วัดกำมีดหมอด้ามงาช้างด้วยทั้งสองมือชูขึ้นเหนือหัววิ่งฝ่าควันดำเข้าไปคล่อมร่างของอสูรกายที่กำลังดิ้นรนสายตาจ้องเขม็งไปที่ขั้วหัวใจวัดคำรามลั่นลงนรกไปซะเขากำลังจะแทงมีดหมออาคมลงสุดแรงเกิดวัดร้องลั่นอ้ากกระสุนตะกั่วพุ่งเจาะเข้าที่หัวไหล่ขวาของวัดอย่างจังแรงกระแทกทำให้วัดเสียหลักล้มกลิ้งกระแทกผนังถ้ำมีดหมอหลุดจากมือกระเด็นตกลงไปบนพื้นห่างออกไปหลายเมตรแสงคบเพลิงสว่างไสวไล่ต้อนเข้ามาเบื้องหน้าผู้ใหญ่คำโรนยืนตระหง่านพร้อมกับกลุ่มชาวบ้านติดอาวุธนับ10 คนปลายกระบอกปืนแก๊ปที่ยังมีควันลอยกลุ่นพุ่งเป้ามาที่วัดพวกมันสะกดรอยตามวัดลงมาในเหวผู้ใหญ่คำโรนตะโกนเสียงเหี้ยมก้าวเดินเข้ามาหาวัดไอ้ระยำเอ้ยมึงเกือบจะฆ่าเทพของพวกเราเลยไงล่ะมึงรู้ไหมว่าถ้าท่านตายพวกเราจะเอาเงินท้องจากไหนวัดตะโกนด่าน้ำตาซึมด้วยความเจ็บปวดพวกมึงมันบ้าไปแล้วมันจะฆ่าพวกมึงทุกคนผู้ใหญ่คำโรนสะแยะยิ้มชั่วร้ายไม่หรอกท่านแค่หิวจัดกูถึงเอาของขวัญชิ้นใหญ่มาสังเวยให้ท่านไงล่ะเนื้อของคนหนุ่มที่กล้าหาญแบบมึงน่าจะทำให้ท่านอิ่มไปได้อีกนานผู้ใหญ่คำโรนเงื้อมมือที่ถือมีดพระเล่มใหญ่ขึ้นสูงชี้ไปที่สายสิญจน์สีแดงที่กำลังพันธนาการปอบร่างก้นอยู่แกตั้งใจจะฟันสายสิญจน์ให้ขาดเพื่อปลดปล่อยอสุรกายร้ายให้มาขย่ำวัดปอบร่างต้นที่ดิ้นทุรนทุรายจ้องเขม็งมาที่วัดอย่างอาฆาตแค้นรอนาทีที่พันธนาการจะขาดสะบั้นวัดพิงกำแพงถ้ำไร้ซึ่งอาวุธไร้ซึ่งทางหนีเลือดกำลังไหลออกจากแผลทั้งสองข้างเขากำลังจะกลายเป็นเครื่องสังเวยชิ้นสุดท้ายจุดจบของเขาอย่างนั้นหรือบรรยากาศภายในถ้ำลึกลงไปใต้หน้าผาตึงเครียดจนแทบจะหยุดหายใจกลิ่นคาวเลือดของวัดคละคลุ้งผสมกับกลิ่นเน่าเหม็นของปอบร่างต้นที่ดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้นผู้ใหญ่คำโรนยืนค้ำหัววัดรอยยิ้มเหี้ยมเกรียมปรากฏบนใบหน้าที่สะท้อนแสงไฟล่าก่อนไอ้หนุ่มนักเสือกไปเป็นอาหารให้ท่านซะวัดตะโกนสวนสิ้นหวังแต่ไม่ยอมแพ้มึงคิดว่ามันจะปล่อยมึงไปเหรอผีมันไม่รู้จักบุญคุณคนหรอกโว้ยผู้ใหญ่คำโรนไม่ฟังเสียงเตือนแกเงื้อมมือที่ถือมีดพระฟาดฟันลงไปที่สายสิญจน์แดงชุบเลือดขาดสะบั้นทันทีที่พันธนาการขาดออกแสงไฟสีแดงและควันสีดำก็ดับวูบลงในพริบตาความเงียบโรยตัวลงมาเพียงเสี้ยววินาทีปอบร่างต้นแอลฟาแผดเสียงคำรามลั่นถ้ำคล้ายเสียงระเบิดกรูร่างอันใหญ่โตของอสูรกายยืดตัวขึ้นเต็มความสูงเกือบ3 เมตรรอยไหม้เกรียมบนผิวหนังของมันสมานตัวอย่างรวดเร็วดวงตาขุ่นมัวที่เคยจับจ้องวัดบัดนี้ตวัดกลับมาจ้องเขม็งไปที่ผู้ใหญ่คำโรนผู้ใหญ่คำโรนชะงักรอยยิ้มเหี้ยมเกรียมจางหายไปเปลี่ยนเป็นความหวาดผวาแกพึงตระหนักได้ถึงความจริงข้อหนึ่งสัตว์ร้ายที่อดอยากมาแสนนานย่อมตะครุบเหยื่อที่อยู่ใกล้ที่สุดก่อนเสมอผู้ใหญ่คำโรนเสียงสั่นเครือก้าวถอยหลังท่านผมเอาเหยื่อมาให้ท่านแล้วไงไอ้หนุ่มนั่นไงท่านปอบร่างต้นแอลฟาเสียงแหบพร่าน้ำลายสอเนื้อพวกมึงก็หอมกรงเล็บขนาดมหึมาตวัดวูบเดียวร่างของผู้ใหญ่คำโรนก็ถูกลอยหวือขึ้นไปในอากาศราวกับตุ๊กตายัดนุ่นเล็บแหลมคมแทงทะลุหน้าอกเลือดสีสดสาดกระเซ็นผู้ใหญ่คำโรนกรีดร้องโหยหวนดิ้นรนสุดชีวิตช่วยกูด้วยยิงมันเนินชาวบ้านที่เหลือเบิกตาค้างด้วยความช็อกสัญชาตญาณเอาตัวรอดทำให้พวกเขายกปืนประทับบ่าและลั่นไกกระสุนตะกั่วพุ่งเจาะเข้าที่กลางลำตัวและใบหน้าของปอบร่างต้นแต่มันกลับไม่สะทกสะท้านร่างกายอาบมนต์ดำฟื้นฟูตัวเองในพริบตาอสูรกายยักษ์เหวี่ยงร่างไร้วิญญาณของผู้ใหญ่คำโรนอัดกระแทกผนังถ้ำก่อนจะกระโจนเข้าใส่กลุ่มชาวบ้านราวกับพายุหมุนแห่งความตายวัดที่นั่งพิงผนังถ้ำอยู่อาศัยจังหวะชุลมุนนี้พยายามตะเกียกตะกายคลานหนีออกไปให้พ้นรัศมีเลือดจากบาดแผลทำให้การคลานแต่ละคืบเต็มไปด้วยความเจ็บปวดวัดกัดฟันแน่นครางในลำคอมีดหมอต้องหามีดหมอเขากวาดสายตามองฝ่าความมืดไปยังแอ่งน้ำลึกด้านข้างอุโมงค์ซึ่งเป็นทิศทางที่มีดหมอฝักงาช้างกระเด็นตกลงไปวัดลากสังขารไปยุนถึงขอบแอ่งน้ำสีดำสนิทที่เย็นเฉียบปลายนิ้วมือของวัดสัมผัสเข้ากับวัตถุแข็งๆที่มีลวดลายแกะสลักความอบอุ่นอันคุ้นเคยแผ่ซ่านเข้ามาในฝ่ามือเขาคว้ามันไว้แน่นแล้วดึงขึ้นมาเหนือน้ำมีดหมอโบราณแสงสว่างสีทองจางๆเรืองรางออกมาจากตัวอักขระขอมบนฝักมีด
วัดชักมีดออกจากฝักใบมีดโลหะอาคมสะท้อนแสงวาววับเขายันตัวลุกขึ้นยืนพิงผนังถ้ำขาสั่นระริกความวุ่นวายเบื้องหน้าสงบลงแล้วสงบลงอย่างน่าขนลุกกลุ่มชาวบ้านติดอาวุธกว่า10 คนไม่มีใครรอดชีวิตแม้แต่คนเดียวเลือดนองเต็มพื้นจนกลายเป็นแอ่งสีแดงฉานปอบร่างต้นยืนหันหลังให้วัดมันก้มหน้าดื่มกินเลือดจากร่างของชายคนหนึ่งอย่างหิวกระหายแต่จู่ๆมันก็หยุดชะงักมันค่อยๆหันกลับมามองวัดดวงตาประสานเข้ากับมีดหมอที่เรืองแสงในมือมันแผดเสียงคำรามลั่นด้วยความโกรธแค้นทิ้งซากศพแล้วย่าง3 ขุมเข้ามาหาเขาทันทีวัดไม่มีทางหนีอีกต่อไปแล้วด้านหลังคือผนังถ้ำตันด้านหน้าคืออสุรกายยักษ์วัดหายใจหอบลึกกระชับมีดในมือแน่นเข้ามาเลยไอ้ผีเวรคืนนี้มึงกับกูต้องตายกันไปข้างหนึ่งปอบร่างต้นพุ่งตัวเข้าใส่วัดด้วยความเร็วสุดๆกรงเล็บมหึมาเงื้อขึ้นสุดแขนหมายตะปบหัววัดให้หลุดจากบ่าแต่ในเสี้ยววินาทีนั้นวัดไม่ได้พยายามใช้มีดฟันรับกรงเล็บเขาเลือกที่จะแลกวัดทิ้งตัวสไลด์เข่าลงกับพื้นโคลนลื่นๆก้มหัวหลบกรงเล็บที่ตวัดข้ามหัวไปเพียงไม่กี่มิลลิเมตรด้วยแรงส่งจากการสไลด์วัดเงยหน้าขึ้นจ้องมองไปที่กึ่งกลางหน้าอกที่ปราศจากการป้องกันของมันขั้วหัวใจวัดตะโกนสุดเสียงรีดเรี่ยวแรงหยดสุดท้ายไปลงนรกซะวัดกำมีดหมอด้วยมือซ้ายชูพุ่งสวนขึ้นไปด้านบนสุดแรงเกิดใบมีดอาคมแทงทะลุแผ่นอกอันแข็งแกร่งของปอบร่างต้นมิดด้ามลงไปปลายมีดเสียบทะลุหัวใจสีดำเน่าเฟะของมันอย่างแม่นยำเวลาในถ้ำคล้ายหยุดนิ่งอสุรกายยักษ์เบิกตากว้างก่อนที่แสงสว่างสีทองเจิดจ้าจะระเบิดออกมาจากบาดแผลปอบร่างต้นอัลฟาแผดเสียงร้องโหยหวนเสียงดังจนแก้วหูแทบแตกไฟอาคมแห่งความบริสุทธิ์ลุกพรึบขึ้นท่วมร่างมันดิ้นทุรนทุรายพยายามจะดึงมีดหมอออกจากอกแต่มือถูกไฟลวกจนละลายกลายเป็นขี้เถ้าวัดนอนหอบอยู่บนพื้นมองดูร่างของบอสใหญ่ที่ค่อยๆสลายกลายเป็นเพียงกองฝุ่นทมิฬเหลือเพียงมีดหมอที่ตกกระทบพื้นก่อนสติของเขาจะดับวูบไปเวลาผ่านไปเช้าวันรุ่งขึ้นวัดลืมตาตื่นขึ้นมาบนเปลสนามของเจ้าหน้าที่กู้ภัยท่ามกลางแสงแดดยามเช้าตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษกำลังกระจายกำลังตรวจค้นพื้นที่ลานวัดเบื้องบนเต็มไปด้วยรถเจ้าหน้าที่และร่างของชาวบ้านที่เสียชีวิตวัดกระซิบแหบพร่ายายมาลีล่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเสียงโล่งใจยายแก่ที่ถูกมัดใช่ไหมครับแกปลอดภัยครับแกเป็นคนวิ่งไปที่ถนนใหญ่ขอความช่วยเหลือให้แจ้งตำรวจคุณพักเถอะครับคุณปลอดภัยแล้ววัดหลับตาลงปล่อยน้ำตาแห่งความโล่งใจให้ไหลรินฝันร้ายแห่งบ้านโคกฟ้าประทานจบลงเสียที1 เดือนต่อมากรุงเทพมหานครวัดนั่งอยู่ในคอนโดแขนขวายังใส่เฟือกอ่อนเขาใช้มือซ้ายตัดต่อคลิปวิดีโอตอนจบของรายการตำรวจสรุปคดีว่าเป็นฆาตกรรมหมู่จากการคลั่งลัทธิไม่มีใครเชื่อเรื่องผีปอบแต่วัดมีหลักฐานเขาอัปโหลดวิดีโอลงแชนแนลมันสั่นสะเทือนวงการอินเทอร์เน็ตมีคนดูหลายล้านคนวัดถอนหายใจยาวปิดหน้าจอแล็ปท็อปลงเขากดโทรศัพท์สั่งอาหาร Delivery 20 นาทีต่อมาไรเดอร์ก็มาส่งอาหารข้าวหมูแดงพิเศษเพิ่มหมูกรอบครับพี่วัดกำลังหิวจัดรีบตักชิ้นหมูแดงสีสดเข้าปากเคี้ยวรสชาติมันอร่อยกลมกล่อมแต่ทว่าวัดเคี้ยวไปได้ 2-3 คำเขารู้สึกถึงความผิดปกติรสชาติของหมูชิ้นนี้มีกลิ่นคาวเนื้อเลือดดิบๆเนื้อสัมผัสมันเหนียวหนึบแปลกๆวัดขมวดคิ้วเคี่ยดูชิ้นหมูแดงที่เหลือในจานบริเวณขอบของชิ้นหมูมีรอยช้ำจ้ำใหญ่สีม่วงคล้ำรอยช้ำที่เหมือนสภาพศพของหมูในฟาร์มป้าเอี่ยมไม่ผิดเพี้ยนดวงตาของวัดเบิกตากว้างหัวใจร่วงวูบไปอยู่ที่ตะตุ่มเขารีบคายเนื้อหมูในปากทิ้งทันทีเขานึกย้อนไปถึงคลิปข่าวเจ้าหน้าที่รัฐได้เข้าเคลียร์พื้นที่นำทรัพย์สินและสัตว์ในฟาร์มที่เหลือรอดนำไปประมูลและแจกจ่ายหมูพวกนั้นไม่ได้ถูกฝังกลบทั้งหมดมีบางส่วนถูกส่งขายเข้าตลาดมืดวัดมือสั่นเทามองชิ้นเนื้อในจานก่อนที่หูของเขาจะได้ยินเสียงบางอย่างมันไม่ใช่เสียงจากข้างนอกแต่มันเป็นเสียงที่ดังก้องอยู่ในหัวของเขาเองเสียงในหัวน้ำเสียงแหบพร่าเยือกเย็นมึงกินเนื้อบวงสรวงเข้าไปแล้ววัดเบิกตาโพลงจ้องมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกหน้าต่าง
ที่หางตาซ้ายของเขา เส้นเลือดฝอยเริ่มแตกแขนงกลายเป็นสีดำคล้ำเชื้อปอบไม่ได้ถูกทำลายไปพร้อมกับร่างต้น แต่มันกำลังหาร่างใหม่ในเมืองหลวง